สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้หัวข้อนะคะจะเป็นหัวข้อที่จริงๆแล้วก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะคะว่ามันคืออะไรนะคะหัวข้อวันนี้จะเป็นเรื่องของการเรียกว่าจัดสรรเงินทุนนะคะเงินกู้นะคะผันเงินต่างๆนะคะในการทำสิ่งที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่สังคมนะคะโดยตัวเครื่องมือทางการเงินนี้นะคะเรียกว่า Sustainability นะคะ Link Bond นะคะหรือว่าอีกตัวหนึ่งเรียกว่า Sustainability Link Loan นะคะซึ่งเรียกสั้นๆนะคะว่าคือ SLB สำหรับตัวที่เป็นคำว่า Bond นะคะหรือแปลว่าหุ้นกู้นะคะถ้าเกิดเป็นของภาครัฐก็เรียกว่าพันธบัตรเนาะพันธบัตรรัฐบาลนะคะแล้วก็ตัว SLL เนี่ยคือตัว L คือมาจาก Loan ก็คือแปลว่าเงินกู้หรือสินเชื่อทำนองนี้ใช่ไหมคะทีนี้ในแง่ของโครงสร้างเนาะมันก็คือให้คิดหลักการง่ายๆนะรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต้องไปอ่านเสริมเพิ่มเติมเองนะคะแต่ว่าหลักการง่ายๆเลยก็คือว่าเวลาที่ทางบริษัทเนี่ยอยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยแน่นอนก็ต้องการเงินทุนเนาะเงินกู้จากธนาคารเพื่อไปดูซิว่าแบบไหนเนี่ยเรียกว่าต้นทุนทางการเงินจะต่ำกว่ากันนะคะดังนั้นตัว SLL กับ SLB เนี่ยก็เรียกว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็คือว่ามันคือการระดมทุนของตัวบริษัทเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมคือ sustainability purpose ก็คือเรียกว่าจุดประสงค์คือสร้างความยั่งยืนนะคะเพียงแต่ว่าแทนที่จะกู้ธนาคารอย่างเดียวเนี่ยอาจจะได้ดอกเบี้ยไม่ดีมากนักเราก็ทำเป็นหุ้นกู้ใหม่นะคะหรือแม้แต่บางครั้งแหล่งการเงินธนาคารตอนนี้ก็จะมีเรียกว่าแผนในการทำ responsible finance หรือว่า green finance มากขึ้นเนี่ยธนาคารเนี่ยก็จะเริ่มมีการให้เรียกว่าปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสังคมเข้ามาด้วยก็เรียกว่าเป็นการต่างตอบแทนนั่นเองนะคะเรียกว่าต่างคนต่างก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่นะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมสังคมก็ได้ประโยชน์จากการที่ธุรกิจและธนาคารร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการผันเงินทุนเนี่ยมาช่วยสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นตัวเนื้อหาเนี่ยมันก็คือว่าตัวที่เป็นบอลเป็นหุ้นกู้เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ corporate หรือบริษัทเนี่ยหรือองค์กรรัฐบาลหรือภาครัฐองค์กรอะไรก็ได้สามารถออกหุ้นกู้ได้เนาะแล้วคนจะซื้อหรือคนจะยอมเอาเงินมาให้เราเนี่ยมันก็ขึ้นกับความน่าเชื่อถือขององค์กรแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราจะได้เช่นพันธบัตรรัฐบาลเนี้ยมันก็น่าเชื่อถือรัฐบาลไม่มีทางจะล้มดังนั้นเนี่ยดอกเบี้ยของหุ้นกู้รัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลก็จะถูกหน่อยถ้าเทียบกับของกลุ่มที่เป็นองค์กรเอกชนที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้มั่นคงเท่าภาครัฐอันนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่จะเอาเงินมาให้เรามาเข้าสู่ในกองทุนเนี้ยก็คือจะเป็นกลุ่มนักลงทุนคนไหนก็ได้สนใจเรื่องนี้นะคะในตลาดทุนนั่นเองนะคะแล้วก็ทีนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเงิน SLL ที่เป็นเงินกู้นะคะที่เป็นสินเชื่ออย่างนี้นะคะต้องเป็นภาคทานเงินคือธนาคารเป็นคนออกให้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าก็มีการพูดถึงเรื่องของให้ interest นะคะให้ดอกเบี้ยนะคะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าทั้งสองอันนี้เนี่ยมันจะต้องมีการผูกการให้ดอกเบี้ยนะคะพอคุณเอาเงินเข้ามาเนี่ยเพื่อจะเอาไปลงทุนต่อคุณก็ต้องมีจ่ายผลตอบแทนให้เขาถูกไหมคะในแต่ละปีในการทำ SLL หรือ SLB เนี่ยตัวที่เป็นตัวชี้วัดว่าควรจะให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่แก่นักลงทุนหรือกับธนาคารเนี่ยก็คืออยู่ฟุตปรินท์หรือก๊าซเรือนกระจกขององค์กรนั่นเองคือมันก็จะมีการตกลงกันนะคะว่าโอเคเราจะจ่ายดอกเบี้ยนะคะเท่าไหร่ขึ้นกับตัวว่าปีเนี้ยองค์กรเนี่ยลดก๊าซเรือนกระจกได้มากขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะสมมุติว่าถ้าเขาบอกว่าการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ในช่วงระหว่าง 3% ถึง 5% เป็นต้นแล้วบอกว่าถ้าเขาสามารถลดคาร์บอนฟุตปรินท์ในปีแต่ละปีเนี้ยได้ 10%เนี่ยเขาจะจ่ายดอกเบี้ยแค่ 3% เพราะว่าเขาถือว่าเขาทำตาม target เป้าหมายของเขาแต่ถ้าเกิดว่าไปได้แค่ 7% เป็นต้นคือไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้คือ 10% นะคุณต้องจ่ายดอกเบี้ย 5% เป็นต้นเรียกว่าการต้นทุนทางการเงินขององค์กรเนี่ยก็จะสูงขึ้นถูกไหมคะถ้าเกิดคุณทำ performance ทำผลการงานด้านความยั่งยืนไม่ดีพอทีนี้
อาจจะฟังเข้าใจยากแต่ฝ้ายขอยกตัวอย่างวันนี้เลยแล้วกันนะคะว่ามีบริษัทไทยเนี่ยก็มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้มาช่วยในการทำเรื่องของการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อความยั่งยืนโดยองค์กรที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือไทยยูเนียนนะคะองค์กรก็คือว่าในปี2021นะคะก็คือไม่นานมานี้เองสักประมาณ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการใช้เรียกว่าการระดมเงินทุนการเงินนะคะขององค์กรที่เป็นสืบเนื่องกับ sustainability link การที่จะหาเงินของเขาการปล่อยดอกหุ้นต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผลการงานด้านความยั่งยืนขององค์กรนะคะโดยที่ถ้าเกิดดูในหน้าเว็บไซต์นะคะจะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีการพูดถึงนะคะว่าทำไมถึงทำเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเฟรมเวิร์กนะคะที่ได้รับการรับรองหรือว่าทำตามนะคะหลักการของตัว International Capital Market Association ที่ดูแลเรื่องตลาดทุนนะคะระหว่างประเทศแล้วก็ทั้งตัวหรือเป็นตัวที่เรียกว่า Loan Management Association นะคือมีการทำตามเฟรมเวิร์กหรือตามกรอบการทำงานแบบนี้นะคะแล้วในหน้าเว็บไซต์จะมี2ไฟล์ใช่ไหมคะที่เป็นการพูดถึงเรื่องเฟรมเวิร์กของเขาในปี2022แล้วก็ในปี2021นะคะที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็เข้าไปดูได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องว่าการทำเรื่องการปล่อยเครื่องมือทางการเงินลักษณะเนี้ยก็ต้องมีคนมา verify นะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเชื่อถือได้แค่ไหนมันสมเหตุสมผลไหมมันมีลักษณะของการใช้ตัวชี้วัดการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะมี Sustain Analytics เนี่ยก็จะเป็นคนที่มาเป็นคนให้ Second Opinion นะคะก็เป็นคนที่มาให้ความเห็นนะคะว่าสิ่งที่ธุรกิจประกาศว่าจะทำเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านั่นเองนะคะแล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่อง KPI แล้วก็ SPT นะคะตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะแยกให้เห็นชัดนะคะว่า KPI เนี่ยคือตัวชี้วัดเนาะอันนี้เข้าใจว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะงงๆว่า KPI คืออะไร KPI คือตัวชี้วัดคือหน่วยนับเป็นต้นนะแล้วก็ตัวที่ SPT เนี่ย SPT นี่เป็นตัวเทอมใหม่ที่ใช้ใน Financial ด้าน Sustainability อย่างนี้เป็นต้นคือว่า Sustainability Performance Target หรือ SPT นั่นเรียกว่าเป้าหมายของการทำเรื่องของ SLB กับ SLL เนี่ยมันต้องขึ้นกับผลการงานด้านความยืนขององค์กรนะคะคือต้องมีตั้งเป้าหมายอย่างเห็นได้ชัดนะคะเพื่อที่ว่าจะนำไปเป็นตัวชี้วัดในการจ่ายดอกเบี้ยเนาะจ่ายเงินคืนให้กับผู้ลงทุนที่เอาเงินมาให้เรานั่นเองนะคะทีนี้ดูรายละเอียดในเนื้อหากันนะคะว่าเขาทำอย่างไรบ้างเห็นได้ว่าในหน้าของตัวที่เป็นรีพอร์ตในเรื่องของการทำ SLL และ SLB ของปี2022เดือนกันยานี่เองนะคะออกมาใหม่มากเลยเขามีการพูดถึงเรื่อง1เรื่องตัวชี้วัดคุณใช้ตัวชี้วัดอะไรนะคะในการบอกว่าคุณทำผลงานได้ดีเนี่ยคุณใช้ตัวชี้วัดอะไรเนาะเพราะถ้าเกิดคุณไม่สามารถวัดได้เนี่ยคุณจะ manage ได้อย่างไรคุณจะจัดการไหมเนาะอันนี้ก็เป็นคำที่เราได้ยินกันตลอดดังนั้นส่วนแรกเลยคือเขาก็บอกว่า1เนี่ยคุณต้องเลือก KPI ก่อนเลือก KPI เสร็จแล้วเนี่ยนะคุณต้องไปเรื่องของดูว่า performance target เนี่ยคืออะไรคุณจะบอกว่าวัดผลได้แล้ว target เป้าหมายของคุณคืออะไรในการทำตามตัวชี้วัดที่คุณใช้วัดเนี่ยจะวัดเพื่อไปถึงเป้าหมายตรงไหนนะคะแต่แล้วก็พูดถึงเรื่องไฟลักษณะการทางการเงินนะแล้วก็ทางการรีพอร์ตนะคะแล้วก็ตามด้วยของการที่มีผู้ verify ผู้มาตรวจสอบสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องนะคะดังนั้นเนี่ย KPI ที่ทาง TU เนี่ยเขาใช้เนี่ยมีอยู่3ตัวแรกเนี่ยก็คือตัวที่บอกว่าดาวโจนส์นะคะ Sustainability Index หรือ DJSI ที่คนในวงการทำเรื่องความยั่งยืนมาหลักเรียกว่ามานานเนี่ยจะได้ยินดาวโจนส์อยู่แล้วนะที่เขามีการทำเป็น Index นะคะตัวหนึ่งที่ใช้หลักสากลเลยว่าบริษัทไหนสามารถทำผลการงานด้านความยั่งยืนได้ดีบ้างในแต่ละปีนะคะอันนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยนะเขาตัวชี้วัดตัวแรกคือเอาตัว ranking นะคะคือว่าถ้าเกิดคุณเป็นเบอร์ไหนเนาะเขาจะมีการ ranking ทุกปีว่าบริษัทไหนบ้านอุตสาหกรรมอาหารอุตสาหกรรมพลังงานคุณเป็นที่1หรือเปล่าหรือเป็นกลุ่มท็อป 10ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาใช้ตัว DJSI เนี่ยตัวแรกนะคะเป็นตัวชี้วัดว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนนะคะอันนี้ไปตัวแรกตัวชี้วัดตัวแรกตัวที่2เขาใช้เรื่อง Carbon Intensity ของ Finished Good คือเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เสร็จแล้วนะคะผลิตภัณฑ์เรียกว่าสินค้าตอนจบเนี่ยมีคาร์บอนต่อหน่วยเท่าไหร่เรียกว่า1ตันของสมมุติ1ตันของปลาทูน่าที่เขาผลิตเนี่ยมีการปล่อยคาร์บอนกี่ตันเป็นต้นหรือกี่กิโลกรัมเป็นต้นนะนี่คือตัวชี้วัดที่2นะคะก็คือตัวชี้วัดที่พูดถึงเรื่องของการที่วัดตัวคาร์บอนนะคะแล้วตัวที่3นะคะก็มีการพูดถึงเรื่องอันนี้เป็นพูดถึงเรื่องของเรือเนาะเราฝ้ายเคยพูดถึงเรื่องของแรงงานท่านเรือประมงสมัย2012นานมากแล้วใช่ไหมที่ของประเทศไทยเรามีปัญหาซึ่งไทยยูเนียนเนี่ยก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้โดยการบอกว่าดังนั้นเรือประมงที่เป็นของไทยยูเนียนเนี่ยเขาจะใช้เปอร์เซนเทจนะร้อยละของเรือประมงของเขาเนี่ยที่
ออกไปจับปลาอย่างนี้นะคะจะต้องมี Electronic Monitoring System หรือ EM คือเรียกว่าเหมือนมี GPS ติดไปด้วยเพื่อจะได้คอยติดตามได้ว่าเรือประมงเนี่ยอยู่ตรงไหนและจับปลาประมาณเท่าไหร่นี้เป็นต้นนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็ระหว่างที่เขาบอกว่าเขาจะใช้เครื่องมือเช่นนี้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นี้หรืออาจจะมีคนที่เหมือนเป็นคล้ายกับเป็นออดิตหรือเป็นคนคอยเป็นคนสังเกตการอยู่บนเรือด้วยนะคะที่เขาจะใช้either or คือใช้แบบนี้1หรือแบบ2นั่นเองนะคะนั้น percentage ของเขาเนี่ยคือตัวชี้วัดตัวที่3นะคะของการทำ financial เช่นนี้นะคะของทางไทยยูเนียนนะคะอันนี้ดูต่อว่าแล้วพอคุณประกาศไว้คุณใช้ที่ไปตรงนี้คนฟังก็โอเครับได้เพราะมันก็คือตัวชี้วัดปกติเนาะเป็น percentage เนาะเป็นจำนวนคาร์บอนที่ปล่อยออกมาต่อกิโลกรัมต่อหน่วยแล้วก็เป็นตัว ranking ของ DJI เนี่ยอันนี้มันก็เห็นได้ชัดมันวัดได้เนาะแล้วก็ทีนี้คำถามคุณจะตั้งเป้าหมายยังไงล่ะคุณวัดแล้วคุณจะตั้งเป้าหมายยังไงเขาจะบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยในแง่ของถัดไปเขาพูดถึงเรื่อง SPT ใช่ไหมคะที่บอกเขาตั้ง target อย่างไรเนี่ยตัวแรกเลยพูดถึงดาวโจนส์เขาก็บอกว่าเขาดาวโจนส์เนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะต้องเป็นเขาต้องได้รับการอยู่ใน ranking ของดาวโจนส์นะคะในกลุ่มของ top 10 company นะคะเป็นต้นคือต้องติด top 10ถ้ามันติด top 10เนี่ยคุณจะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้นเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายเขาคือ1ต้องติด top 10เนาะถ้าคุณได้ที่12อันนี้ก็ถือว่าไม่ตรงเป้านะคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยจาก 3% เป็น 5% เป็นต้นนะคะกลุ่มที่2เขาบอกว่าเรื่องของคาร์บอนฟุตปรินท์เนี่ยแน่นอนทุกคนต้องลดเนาะไม่ใช่เพิ่มนะเขาบอกว่าจะลดคาร์บอนต่อหน่วยนะเป็นเท่าไหร่โดยที่เขาจะเน้นย้ำนะคะว่าการลดคาร์บอนจะเน้นแค่สโคป1และสโคป2เท่านั้นที่เขาสามารถควบคุมได้อย่าง 100% เลยเพราะว่าอยู่ในกระบวนการผลิตของเขานะคะเขาจะมีการให้1เบสไลน์นะคะว่าจริงแล้วคาร์บอนต่อหน่วยของเขาเนี่ยสโคป1สโคป2รวมกันเนี่ยเป็นเท่าไหร่โดยเบสไลน์เนี่ยใช้ปี2019คือเป็น.71ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นคาร์บอนอินเทนซิตี้ของเขาแล้วเขาก็วางแผนไว้นะคะ projection ไว้ว่าเป็นแบบนี้นะจนถึงปี2024เนี่ยคือ.61เป็นต้นนะคะแล้วก็รวมทั้งเนี่ยก็จะมีส่วนต่อมานะคะตัวที่3นะคะก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องการติดตามเนาะ tracking นะคะเรื่องของเรื่องของตัวการจับปลาและเป็นดูเรื่องของ biodiversity นะคะขององค์กรดังนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงนะคะว่าเขาจะเน้น percentage เป็นเท่าไหร่นะคะร้อยละคือเท่าไหร่โดยปีเขาบอกว่า baseline เนี่ยคือ 71% เนาะอันนี้ก็คือตอนปี2021เขาตั้งใจจะเพิ่มให้เป็น 100% เลยภายในปี2025เป็นต้นนะคะอันนี้คือเป็นการตั้งเป้าหมายนะคะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อมาคือการบอกว่ามีการ verify นะคะ verify เนี่ยเห็นได้ว่าเป็นการออก report นะเป็นการออกคำรับรองนะคะของทาง Sustain Analytics นะคะที่พูดถึงว่าโอเคฉันเป็น second party นะแล้วถ้าจะให้ความเห็นในเรื่องของที่ Thai Union Group เนี่ยได้มีการพูดถึง Sustainability Linked Financial Framework เนี่ยฉันมองเห็นว่าอย่างไรบ้างฉันเอาด้วยไหมฉันรับรองไหมนะคะเขาก็มีการพูดถึงนะคะเขามีการประเมินในเรื่องของการตั้งแต่การเลือก KPI นะ KPI ที่เลือกมาเป็นยังไงสมเหตุสมผลไหมมาดูเรื่องของการและ target ที่คุณตั้งเนี่ยเฮ้ยมัน make sense หรือเปล่าหรือว่า target คุณตั้งเนี่ยมันไม่น่าจะโอเคเนาะไม่น่าเอามาใช้ได้มีการพูดถึงลักษณะของเงินนะคะเงินกู้นะคะมีการพูดถึงเรื่องการรายงานผลนะคะแล้วก็เรื่องของการประเมิน verification นะคะว่าจริงๆแล้วทาง Thai Union เนี่ยก็จะมี external นะคะ assurance นะคะมาดูเรื่อง KPI นะคะแล้วก็ดูเรื่องของตัวเพื่อที่จะสื่อสารออกไปนะคะในเรื่องของการตอบโจทย์ความคาดหวังของตลาดเป็นต้นนะคะจะเห็นได้ว่าในแง่ของการ overview เนี่ยเวลาเขาประเมินเขาจะมีประเมินนะคะว่าโอเค KPI ตัวที่2ตัวที่3เนี่ย baseline คือปีไหนนะคะแล้วก็เรื่องความแข็งแกร่งนะคะของ KPI เนี่ยอยู่ในเลเวลไหนนะคะแล้วก็ตัว SPT คือ target เนี่ย sustainability performance target เนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็เรื่องของความเรียกว่าทะเยอทะยานในการตั้งเป้าหมายเนี่ยอยู่ในเบอร์ไหนนะคะอันนี้ก็บอกมีทั้งแบบทะเยอทะยานมีทั้งแบบทะเยอทะยานปานกลางเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางองค์กรเนี่ยถ้าจะทำเรื่อง financial ลักษณะนี้ต้องมีเนื้อหาพวกนี้ให้ครบถ้วนนะคะก็คือไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตามใจเองพูดเองไม่ได้แล้วนะคะเพราะนี้มันผูกถึงเรื่องของการจ่ายเงินนะคะให้กับนักลงทุนหรือจ่ายเงินคือสถาบันการเงินนะคะตรงนี้เห็นได้ว่าเวลาเขาดู KPI เนี่ยเขาก็มีไม้บรรทัดวัดเนาะว่า KPI เนี่ยมันความเข้มแข็งของ KPI ด้วยความชัดเจนในการชี้วัดเนี่ยมันเป็นระดับไหนตั้งแต่1คือไม่โอเคเลยก็คือ not aligned แล้วก็ข้อที่2ก็คือเรียกว่า adequate ก็คือโอเคก็เพียงพอแหละ3คือเรียกว่า strong ก็คือใช้ได้ใช้ดี
นะสุดท้ายคือ very strong คือดีสุดอันนี้จะเห็นได้ว่า KPI อันนี้ก็จะเป็น adequate นะคะคือระดับโอเคผ่านแหละปานกลางนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันนะในการวัด SPT เนี่ยเขาก็จะมีการพูดถึงเหมือนกันว่า target ที่คุณตั้งเนี่ย ambitious แค่ไหนก็เหมือนเวลาที่ทำกลยุทธ์ความยั่งยืนค่ะแล้วก็ต้องไปช่วยทางองค์กรในการบอกว่าเฮ้ย target ที่คุณตั้งเป้าหมายที่คุณตั้งอย่างเช่นบอกว่าจะไป net zero หรือจะไป carbon neutral หรือจะลดคาร์บอนแค่ 80% อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอันไหนเรียกว่ามีความทะเยอทะยานแค่ไหนโดยที่อาจจะต้องเทียบกับทั้งในเรื่องของคู่แข่งด้วยเนาะถ้าคู่แข่งเราทุกคนไปคาร์บอนนิวทรัลเราไม่ไปมันก็จะดูเหมือนล้าหลังเพื่อนหรือทุกคนไป net zero ในปี 2030 แต่เราไป net zero 2050 เนี่ยมันก็ดูเฮ้ยทำไมช้าจังตั้ง20 ปีห่างจากเพื่อนเนี่ยเพราะอะไรนั้นตรงนี้ก็จะมีการวัดนะคะเรื่องของ target ว่าคุณทะเยอทะยานแค่ไหนตรงนี้เขาจะบอกว่า1ก็คือไม่อะไรไม่โอเคเลย2ก็พูดถึงเรื่องของได้นะทะเยอทะยานปานกลางโดยตัวที่ target ของการติดตั้ง EM ในเรือประมงของเขาเนี่ยถือว่าเป็นการความทะเยอทะยานปานกลางนะคะแต่ถ้าเกิดพอเป็นตัวเรื่องการลดคาร์บอนอินเทนซิตี้ของเขาเนี่ยถือว่าเป็น ambitious และถือว่ามีความทะเยอทะยานและจนสุดท้ายเนี่ยเลเวลสูงสุดคือ highly ambitious นะคะตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทางรีพอร์ตเขาทำมานะคะก็วันนี้คิดว่าจะเป็นการให้ความรู้เบื้องต้นลักษณะนี้นะคะเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยของเรื่องการทำ SLL นะคะหรือ SLB เนี่ยก็มีเยอะสิ่งมากเลยนะคะเหมือนที่แฟคุยกันครั้งที่แล้วก็เป็นพันธบัตรของแรดดำเนาะอันนี้ก็เรียกได้ว่ามีองค์กรอย่าง World Bank เนี่ยเข้ามาช่วยค่อนข้างเป็นเชิง NGO นะคะแต่ว่าก็จะทำให้การกุศลเนี่ยมันเริ่มมีรูปร่างที่มันเป็นวินซิเ t ชันมากขึ้นไม่ใช่แบบนั่งรอกันบริษัทอย่างเดียวส่วนอันนี้เครื่องไม้เครื่องมือนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะลงเงินทุนนะคะแล้วก็ดึงดูดนักลงทุนที่อยากจะลงทุนเรื่อง impact investing เข้ามามากขึ้นด้วยนะคะก็วันนี้คิดว่าขอจบเรื่องของการพูดถึงเงินทุนนะคะการใช้เงินนะคะอย่างยั่งยืนอย่างรับผิดชอบเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ